เมกะวีคเอนเฟสแหล่งแฮงเอาท์สุดชิคบรรยากาศสุดชิลพบบูธร้านค้าฟู้ดทักสุดเก๋กว่า30ล้านงานนี้เรียกได้ว่าขาชอบสายชิลทั้งหลายห้ามพลาดเด็ดขาดค่ะสำหรับใครที่กำลังมองหาสถานที่แฮงเอาท์สุดชิคและชิลค่ะต้องมากันที่เมกะวีคเอนเฟสค่ะณศูนย์การค้าเมกะบางนาท่ามกลางบรรยากาศสุดชิคของลานฟู้ดวอล์กพลาซ่าค่ะโดยมีบูธอาหารอร่อยเด็ดมากมายค่ะไม่ว่าจะเป็นฟู้ดทักสุดเก๋กว่า30ร้านค่ะและบาร์เครื่องดื่มสำหรับสายปาร์ตี้ทั้งหลายค่ะนอกจากนี้ยังมีสินค้าดีไซน์เก๋มีสไตล์มาให้ได้เลือกช็อปกันตั้งแต่เสื้อผ้าไปจนถึงของตกแต่งบ้านค่ะเครื่องใช้ต่างๆแอบรู้มาว่างานนี้เขาจะมีสลับหมุนเวียนบูธร้านค้าต่างๆค่ะมาให้ได้ช็อปชิมกันแบบไม่ซ้ำในทุกสัปดาห์ค่ะและเพิ่มอรรถรสบรรยากาศแห่งความสุขด้วยดนตรีสดแบบเต็มวงอีกด้วยค่ะสำหรับใครที่อยากจะแวะเวียนไปก็สามารถแวะกันไปได้ค่ะทุกวันศุกร์เสาร์อาทิตย์ตั้งแต่เวลา 11 นาฬิกาไปจนถึงเวลา 22 นาฬิกาค่ะณลานฟู้ดวอล์กพลาซ่าชั้นจีศูนย์การค้าเมกะบางนาค่ะ